สวัสดีครับผมชื่อเป้นะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2550สมัยนั้นผมยังอยู่ในช่วงเดินสายสอบราชการตามหน่วยงานต่างๆที่เปิดรับสมัครสอบอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยไปสอบเข้าสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่กรุงเทพหลังจากสอบเสร็จเรียบร้อยก็ได้ไปเช่าห้องพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แหละที่ผมได้พบเจอกับเรื่องราวขนหัวลุกแบบสุดๆบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเลือกไปพักที่นั่นโดยเฉพาะแต่มันเป็นจังหวะที่กำลังเดินหาที่พักแล้วเหลือบไปเห็นพอดีมันเป็นตึกสีขาวเก่าๆลักษณะคล้ายแฟลตเอื้ออาทรสูงประมาณ5ชั้นดูสงบดีผมจึงเลือกไปพักที่นั่นครับช่วงเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วผมเดินไปที่เคาน์เตอร์พบพนักงานชายคนหนึ่งที่กำลังเก็บของใส่กระเป๋าเหมือนกำลังจะไปไหนผมเข้าไปทักทายและถามไปว่าค่าห้องคืนละเท่าไหร่เขานิ่งไปครู่หนึ่งเหมือนคิดอะไรอยู่ก่อนจะถามผมกลับมาพี่จะนอนนี่จริงเหรอจริงสิทำไมอ่ะหรือว่าห้องเต็มแล้วผมงงกับคำถามนิดหน่อยแล้วเขาก็ทำหน้าเลิกลากก่อนจะตอบกลับมาเปล่าครับงั้นผมคิดพี่400ก็พอบวกค่าประกันอีก400ผมไม่ได้เอะใจอะไรแล้วควักเงินให้เขาไป800 บาทแต่ที่รู้สึกแปลกใจเพราะแทนที่เขาจะเก็บเงินใส่ลิ้นชักตรงเคาน์เตอร์เหมือนพนักงานคิดเงินที่เขาทำกันแต่กลับยัดใส่กระเป๋ากางเกงของตัวเองหน้าตาเฉยจากนั้นก็ค้นเอากุญแจห้องที่ลิ้นชักยื่นให้ผมเดี๋ยวพี่ขึ้นไปพักห้อง414นะพรุ่งนี้เช้าพี่เอากุญแจมาวางไว้ที่นี่แล้วก็กลับได้เลยอ้าวแล้วเงินค่าประกันพี่ล่ะจริงด้วยพี่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาให้นะพูดจบเขาสะดุ้งเล็กน้อยแล้วก็สะพายกระเป๋าออกจากตึกไปอย่างมีพิรุธผมเลิกสนใจแล้วเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น4ซึ่งระหว่างทางก็สวนกับคนอื่นๆที่แบกกระเป๋าลงมาหลายคนเหมือนว่ากำลังลงไปเช็คเอาท์บางคนหันมามองหน้าผมเหมือนอยากจะคุยด้วยแต่สุดท้ายก็เดินสวนกันไปจนในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงชั้น4และพบว่าทั้งชั้นมันเงียบกริบเหมือนไม่มีคนอยู่เลยครับผมเดินต่อไปถึงหน้าห้องพอเปิดประตูเข้าห้องไปก็ได้กลิ่นเหม็นอับของห้องเข้ามาเต็มๆเหมือนกับว่าห้องไม่ได้เปิดใช้บริการมานานแล้วผมไม่ได้สงสัยอะไรมากจัดการเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศและด้วยความที่เหนื่อยล้าจากการสอบมาผมจึงทิ้งตัวลงนอนบนเตียงทันทีสักพักก็เผลอหลับไปอย่างไม่รู้ตัวจนมาสะดุ้งตื่นอีกครั้งก็ตอนที่ได้ยินเสียงเด็กเล็กวิ่งเล่นอยู่ในห้องทีแรกผมคิดว่าฝันไปจึงค่อยๆลืมตาตื่นและพบว่าเวลานั้นใกล้จะค่ำแล้วแดดผีตากผ้าอ้อมส่องเข้ามาทางหน้าต่างห้องสลัวๆทำให้เห็นทันทีเลยว่ามีร่างของเด็กเล็กคนหนึ่งที่สวมแค่กางเกงตัวเดียวเนื้อตัวขาวซีดกำลังวิ่งผ่านปลายเตียงผมไปผมสะดุ้งเฮือกพยายามยันตัวลุกนั่งทว่ากลับลุกไม่ขึ้นรู้สึกว่าแขนขามันไม่มีแรงเหลือเลยกระทั่งตัวก็ขยับไม่ได้คิดว่าคงเจอผีอำเข้าให้แล้วแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงดีเลยหลับตาสวดมนต์บทนะโมตัสสะวนอยู่ในใจและพอสวดถึงรอบที่3นี่แหละจมูกผมก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาผมลืมตาโพลงขึ้นมาดูพอห่างตาเหลือบไปเห็นกระจกตรงโต๊ะเครื่องแป้งผมก็ช็อกจนแทบลืมหายใจเพราะสิ่งที่ปรากฏในกระจกนั้นคือร่างเงาตะคุ่มของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งกอดเข่าทับอยู่บนหน้าอกของผมหลับตาปีทันทีรีบสวดมนต์ด้วยความตื่นเต้นพร้อมกับนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่และครูบาอาจารย์ทั้งหลายเข้าไว้จนไม่กี่อึดใจนี่แหละครับกลิ่นสาบเน่าได้จางหายไปพร้อมกับที่ผมรู้สึกว่าขยับตัวได้แล้วจึงเด้งตัวขึ้นมานั่งอยู่บนเตียงด้วยอาการเหนื่อยหอบเหงื่อเย็นแตกพลักไปทั่วทั้งแผ่นหลังผมยังนั่งอึ้งไม่หายได้แต่บอกกับตัวเองว่าแค่ผีอำเท่านั้น
คงไม่ได้มีอะไรมาก จากนั้นก็ลุกขึ้นเปิดไฟจนสว่างทั่วห้องซึ่งเป็นเวลาค่ำพอดีผมจึงออกจากห้องเพื่อที่จะลงไปหาอะไรกินข้างนอกอพาร์ตเมนต์และพอผมเปิดประตูห้องออกมาเท่านั้นแหละก็พบว่าทางเดินตรงชั้น4นั้นมืดสนิทโดยไม่ได้มีการเปิดไฟเหมือนกับว่าชั้นนั้นมีผมอยู่คนเดียวไม่รอช้าผมจึงเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์แล้วเดินลงบันไดมาอย่างระมัดระวังก็พบว่าชั้น3ชั้น2และชั้น1ก็มืดสนิทเหมือนกันเอาเป็นว่าทั้งตึกนั่นแหละครับมันมืดไปหมดจะว่าไฟดับก็ไม่ใช่เพราะห้องผมก็ยังเปิดไฟติดอยู่และระหว่างที่ถึงบันไดชั้น2ผมก็เห็นเงาของคน2 คนกำลังเดินลงบันไดไปที่ชั้น1อย่างเงียบๆผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาที่เจอคนอื่นด้วยจึงรีบเดินตามลงไปทว่าเมื่อถึงชั้น1ก็ไม่พบใครและไม่มีวี่แววของ2 คนนั้นแล้วเหมือนกับว่าเขาหายตัวไปเลยครับจากตรงนั้นผมเดินฝ่าความมืดออกมาจากตึกอย่างงงๆจนเดินมาถึงหน้าตึกก็เห็นลุงยามคนหนึ่งกำลังนั่งฟังวิทยุอยู่ที่เก้าอี้พอแกเจอผมก็สะดุ้งตัวโยนอย่างกับเห็นผีและทำท่าจะวิ่งหนีผมรีบตะโกนห้ามแกไว้ก่อนพร้อมกับเดินเข้าไปหาแล้วกว่าที่ผมจะพูดให้แกหายตกใจได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันลุงยามยังมีสีหน้าแตกตื่นไม่หายแล้วแกก็ถามผมขึ้นมานี่เอ็งเข้าไปทำอะไรในตึกมาเหรอเนี่ยก็ผมพักอยู่ชั้นบนไงลุงผมสวนกลับไปอย่างงงๆกับคำถามของแกลุงแกก็ทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อจนผมต้องถามออกไปอีกทำไมเหรอลุงก็เขาปิดตัวลงวันนี้แล้วในตึกไม่มีใครพักอยู่สักคนเลยนะพอได้คำตอบผมถึงกับยืนอึ้งไปเลยและทำให้นึกไปถึงตอนที่เห็นคนอื่นๆเก็บข้าวของเดินสวนลงมาตรงบันไดแสดงว่าทุกคนย้ายออกไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยว่าแต่ทำไมเองยังไม่ออกไปล่ะลุงยามถามผมก็ตอบกลับไปว่าเพิ่งเข้ามาพักเมื่อตอนบ่ายนี้เองและพนักงานชายที่ตรงเคาน์เตอร์ก็เป็นคนเปิดห้องให้ผมโอ้โหไอ้โก้นี่มันแสบจริงๆลุงยามบอกว่าไอ้โก้ที่ว่านี้ก็คือพนักงานชายที่มีหน้าที่เปิดห้องให้ลูกค้าทีนี้มันคงแอบเปิดห้องให้ผมพักเพราะอยากได้เงินทั้งที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็แจ้งแล้วว่าไม่ให้ใครเข้าพักอีกแล้วตรงนี้ผมก็เข้าใจเลยครับว่าทำไมมันถึงเอาเงินยัดใส่กระเป๋ากางเกงตัวเองซึ่งพอผมบอกลุงยามก็ได้โทรไปถามให้พอพนักงานคนนั้นรับสายและได้คุยเรื่องเงินประกัน400 บาทของผมมันก็วางสายทันทีทำใจเถอะเอ็งคงจะไม่ได้เงินคืนแล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรช่างแม่งละกันถือว่าทำบุญทำทานไปทีนี้ผมก็รู้แล้วว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นได้ปิดตัวลงไปแล้วและเหลือผมคนเดียวที่ยังอยู่อีกคืนหนึ่งผมก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกมั้งอีกอย่างก็เสียเงินไปตั้ง800 บาทแล้วด้วยจึงบอกลุงยามไปว่ายังไงผมก็จะอยู่ต่อในคืนนั้นแกเองก็ไม่ได้ว่าอะไรครับและบอกว่าจะขึ้นไปเปิดไฟตรงทางเดินให้จากนั้นผมก็ขอตัวเดินไปซื้อของกินที่หน้าปากซอยไม่ถึงชั่วโมงผมกลับมาที่อพาร์ตเมนต์พร้อมกับซื้อขนมขบเคี้ยวมาฝากลุงยามด้วยก่อนเดินขึ้นตึกแกได้เตือนผมว่าให้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนด้วยซึ่งผมก็รับปากส่งๆแล้วเดินขึ้นตึกไปปรากฏว่าลุงยามเปิดไฟเฉพาะตรงบันไดให้ส่วนโถงทางเดินของแต่ละชั้นก็ยังมืดสนิทเหมือนเดิมและก็เงียบวังเวงมากๆเดินขึ้นไปก็รู้สึกเสียวๆว่าจะมีคนวิ่งออกมาหาอย่างนั้นเลยครับและบางครั้งก็เหมือนจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาด้วยพอหยุดฟังจะไม่ได้ยินแต่พอเดินต่อเท่านั้นแหละจะได้ยินเสียงคนเดินอีกครั้งนั่นทำให้ผมต้องรีบสาวเท้าขึ้นไปที่ห้องอย่างไวพอถึงชั้น4ผมรีบไขกุญแจเข้าห้องและจังหวะนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมาที่ชั้น4แล้วหัวใจผมมันก็เต้นแรงขึ้นมาทันทีเลยใจหนึ่งก็กลัวแต่ใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นลุงยามก็ได้
รออีกไม่กี่อึดใจปรากฏว่ามีคนเดินขึ้นมาจริงๆด้วยไม่ใช่ลุงยามนะครับแต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนไม่สวมรองเท้าเธอเดินขึ้นมาเงียบๆไม่แม้แต่จะมองมาด้วยซ้ำน่าแปลกใจเหมือนกันครับว่าทำไมยังมีคนอยู่ทั้งที่ลุงยามบอกว่าไม่มีใครอยู่แล้วห้องเธอคงอยู่ตรงบันไดพอดีผมเห็นเธอหันหน้าเข้าหาประตูช้าๆเอื้อมมือไปจับลูกบิดและจังหวะที่เธอปิดประตูหายเข้าไปในห้องนั่นเองผมก็ถึงกับรู้สึกเย็นเฉียบขึ้นมาทั้งตัวเมื่อเห็นว่าแผ่นหลังของเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือดสดๆสีแดงและตรงพื้นที่เธอเดินมาหยุดอยู่ก็มีรอยเลือดด้วยวินาทีนั้นผมรีบไขกุญแจเข้าห้องไปอย่างไวแต่ไม่ทันไรก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นจนผมต้องผวามองไปทางบันไดแล้วภาพที่เห็นก็ทำให้ผมตกใจสุดขีดเลยครับเมื่อเธอคนนั้นที่เนื้อตัวเลอะไปด้วยเลือดกำลังวิ่งออกมาจากห้องด้วยดวงตาที่แดงก่ำดูน่าสยดสยองและพุ่งปรีมาทางผมพร้อมกับกรีดร้องไปด้วยอย่างคลุ้มคลั่งบอกได้เลยครับว่าผมแทบช็อกไปแล้วยังดีที่มือมันผลักประตูเข้าไปในห้องได้ก่อนที่ผมจะพุ่งตัวเข้าไปในห้องอย่างฉิวเฉียดกับที่เธอได้วิ่งมาถึงห่างกันไม่ถึง5 ก้าวนี่เองพอเข้าห้องได้ผมก็ถีบประตูปิดทันทีจากนั้นทุกอย่างก็เงียบไปจะมีก็แต่ผมเท่านั้นที่หายใจหอบจะเป็นจะตายอยู่แล้วหัวใจนี้เต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนเลยครับไม่รอให้หายเหนื่อยผมรีบกระโดดขึ้นเตียงแล้วสวดมนต์เพื่อความอุ่นใจทว่าสวดยังไม่ถึงไหนก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะดังแว่วขึ้นในห้องจนผมต้องเหลียวไปมองรอบๆอย่างหวาดระแวงแล้วในความมืดสลัวของห้องนั่นเองผมก็เห็นเด็กที่ตัวขาวซีดคนหนึ่งนั่งห้อยขาอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งเท่านั้นแหละผมก็ร้องเสียงหลงขึ้นมาพร้อมกับเอาผ้าห่มคลุมโปงทันทีด้วยความสยดสยองคืนนั้นผมเจอดีจนแทบจะเป็นบ้าไปแล้วครับเจอแค่นั้นยังไม่พอจู่ๆก็มีคนมากระชากผ้าห่มของผมอย่างแรงจนหลุดจากมือไปกองอยู่ที่ปลายเตียงนั่นจึงทำให้ผมเห็นว่ามีร่างตะคุ่มของคนคนหนึ่งที่ตัวใหญ่ผิดมนุษย์มนายืนอยู่ที่ปลายเตียงผมตกตะลึงและขนลุกเกลียวขึ้นมาทั้งตัวเพราะเห็นดวงตากลมโตเท่ากำปั้นเห็นจะได้และมีสีแดงฉานดูน่ากลัวเขาพูดออกมาเป็นเสียงผู้ชายใหญ่ๆด้วยครับมึงออกไปเดี๋ยวนี้ผมสะดุ้งเฮือกรีบตะเกียกตะกายลงจากเตียงทันทีด้วยความหวาดกลัวพอพาตัวเองออกมาข้างนอกห้องได้ก็ล้มลุกคลุกคลานหนีลงบันไดอย่างไม่กลัวตายใดๆทั้งนั้นซึ่งระหว่างทางผมยังจำได้ว่ามีเงาคนหลายๆคนนั่งอยู่ตรงบันไดบ้างยืนอยู่ตรงมุมมืดบ้างเห็นกันชัดๆเลยว่าที่นั่นมันคือตึกผีสิงมารู้ตัวอีกทีผมก็มาโผล่ที่หน้าตึกแล้วและนั่งหอบตัวโยนจนหายใจแทบไม่ทันไม่กี่อึดใจลุงยามก็รีบวิ่งมาตามด้วยความตกใจแต่ไม่ทันจะได้พูดคุยอะไรกันเราก็แหงนหน้าขึ้นไปเห็นเปลวไฟและกลุ่มควันลอยขโมงออกมาจากห้องบนชั้น4ซึ่งเป็นห้องที่ผมพักนั่นเองลุงยามรีบโทรแจ้งเหตุร้ายก่อนทันทีไม่นานหลังจากนั้นรถดับเพลิงก็มาที่ตึกและดับไฟจนมอดสนิทก่อนที่มันจะลุกลามไปห้องอื่นๆได้ทันเวลาซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าไฟไหม้เพราะอะไรสรุปว่าคืนนั้นผมไม่ได้นอนจนถึงเช้าเลยครับแล้วได้มารู้ความจริงจากลุงยามว่าสาเหตุที่อพาร์ตเมนต์ต้องปิดบริการก็เพราะขาดทุนและที่ขาดทุนนั้นจะเป็นเพราะบริหารไม่ดีหรืออย่างไรไม่ทราบแต่อย่างหนึ่งที่เขาลือกันก็คือตรงอพาร์ตเมนต์นั้นตั้งอยู่ในตำแหน่งผีผ่านทำให้มีแต่วิญญาณสัมภเวสีวนเวียนอยู่ในตึกเพราะอย่างนี้นี่เองจึงไม่มีใครกล้าเข้ามาพักนานๆเข้าจึงขาดทุนผมเองก็เห็นว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเจอดีมาแล้วกับตัวเองทั้งผีเด็กผีผู้ใหญ่และยังมีผีผู้ชายตัวใหญ่คนนั้นที่ไล่ผมออกจากห้องอีกก่อนที่หลังจากนั้นไฟจะไหม้ในห้องผม
ว่าแล้วก็ต้องขอบคุณเขานะครับที่หวังดีจริงๆจะมีก็แต่ไอคนที่หลอกเอาเงินผมนี่แหละที่ทำให้คิดได้ว่าคนเรานี่หลอกเก่งยิ่งกว่าผีเสียอีกสวัสดีครับ